ทศไทยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้สั่งเจ็ดสั่งผ้าลำจากคุ้มเจ้าดารารัศมีแล้วก็เอามาผสมผสานกับผ้าลำของชาวไทยใหญ่สำหรับทำนองเพลงนั้นนายแก้วทองเขียวผู้แต่งให้ชื่อว่าเพลงไตเป็นเพลงบรรเลงที่เดี๋ยวมีการขับร้องสำหรับเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการไตของเดิมเป็นเครื่องดนตรีของพม่าผสมกับเครื่องดนตรีสากลในโอกาสนี้วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่เห็นว่าชั้นไตนี้ได้แพร่หลายเข้ามาจุดเป็นการเล่นพื้นเมืองของเจ้าจังหวัดที่ห้างสอนก็ได้ทดลองนำมาเครื่องดนตรีพื้นเมืองของภาคเหนือก็มีสล้อซอยซึงแบบนี้ก็เอามาบรรเลงเพลงไทยนี่ก็ปรากฏว่าสามารถบรรเลงได้อย่างสนุกสนานเหมือนของเดิมทุกประการได้ขอเชิญทุกคนการแสดงที่ซ้อมไตของภาคเหนือได้เลยจ้าThank you.